ถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับสิ่งที่ผิดพลาดเลยเนี่ยนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะไปเจอหนทางที่ถูกต้องได้นะครับก็เหมือนกับไอน์สไตน์ที่บอกว่าผมไม่ได้ล้มเหลว10,000 ครั้งผมแค่ทำผิดวิธี10,000 ครั้งเท่านั้นเองนะก็ประมาณนี้มันก็เหมือนกับที่เราทำระบบต่ำตันนั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับทางเรานะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันนะครับก็พยายามรับชมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของเราเองนั่นแหละนะครับผมเองก็เพิ่มพูนความรู้ของผมด้วยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้นะพัฒนาได้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันถึงชุดคำสั่งตัวหนึ่งนะครับของตัวโปรแกรมภาษา C เนี่ยนะการอ่านค่าแรงดันไฟฟ้านะครับหรือ voltage reference นะครับเพื่อนำไปต่อยอดนะครับเขียนอ้างอิงในการกำหนดเงื่อนไขต่างๆได้อีกมากมายนะครับก็ถ้าเกิดว่าทำตามตั้งแต่ Blink EP 1เลยเนี่ยนะครับก็จะสามารถเรียนทันเพื่อนนะครับพอเรียนทันเพื่อนเนี่ยพอบทเรียนต่อไปของเราเนี่ยมีการอัปโหลดขึ้นนะครับ EP ถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับทันเผลอๆนะครับเพื่อนๆอาจจะไปไวกว่าผมอีกนะครับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับเพื่ออ่านค่าแรงดันทางไฟฟ้านะครับหรือ voltage reference นะครับเขามีรูปแบบอย่างไรนะครับในเรื่องของการอ่านค่าแรงดันทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับชุดโปรแกรมใน MCU เนี่ยเขาจะเป็นตัวกำหนดมาซึ่งมันจะบรรจุอยู่ในชุดคำสั่งเป็นภาษาเครื่องมาให้เราเนี่ยใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่เราเนี่ยนะครับเรียกใช้งานนะครับผ่านคำสั่งภาษา C ที่เป็นภาษาที่ระดับสูงขึ้นมาอีกสักนิดนะครับที่ใกล้เคียงกับภาษาที่เราเข้าใจเนี่ยพอเราเรียกใช้ชุดคำสั่งนะครับตัวนั้นนะครับมันก็จะมีการคำนวณนะครับว่าโวลเตจที่เขารับมาเนี่ยนะครับมาคำนวณตามอัตราส่วนตามสูตรเป็นภาษาเครื่องแล้วเนี่ยนะครับตามไบนารีภาษาเครื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะเด้งข้อมูลมาให้เราว่าตอนนี้แรงดันมาอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับก็ให้เรานำแรงดันตัวนั้นนะครับไปใช้งานต่างๆเช่นไปคำนวณสูตรเพิ่มอย่างเช่นแรงดันเริ่มตกแล้วนะทำอะไรต่อนะครับแรงดันเริ่มตกไปบูสต์โวลเตจสินะครับแรงดันเริ่มสูงแล้วนะสเต็ปดาวน์ลงมาหน่อยนึงนะครับแรงดันเริ่มถึงแรงดัน Vref เริ่มใกล้ขีดจำกัดแล้วนะก็พยายามสเต็ปดาวน์PWM ลงมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับมันสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายซึ่งผมเองเนี่ยก็เริ่มที่จะสนุกกับมันแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของผมเนี่ยที่ผมคาดการว่าที่ผมจะทำอะไรเนี่ยมันใกล้ความฝันขึ้นมาทุกทีนะครับผมจะทำระบบต่ำตัดเต็มต่อนั่นแหละนะครับแต่ว่าในช่วงที่เราทำการเขียนเนี่ยนะครับผมได้ใช้ชุดคำสั่งตัวหนึ่งนะครับในการอ่านค่าแรงดันเนี่ยนะครับก็คือดิจิตอลรีดนะครับดิจิตอลรีดเนี่ยนะครับมันจะอ่านค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จได้อย่างเดียวนะครับแรงดันสูงนะครับเป็นจริงนะครับแรงดันต่ำเป็นเท็จมันจะรับค่าได้0 กับ 1อย่างเดียวนะครับมันไม่แปรผันแต่เวลาเรานำไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับผมกลับพบว่ากว่าที่แรงดันนะครับมันจะเป็นเท็จเนี่ยมันจะต้องผ่าน10.9 โวลต์ 10.95 10.89 10.84 10.83ซึ่งนะครับนั่นแหละนะครับเราเรียกว่าความแปรผันของแรงดันนะครับตอนแรกที่ผมใช้คำสั่งดิจิตอลรีดเนี่ยพบปัญหามากเลยนะครับพอพบปัญหาเนี่ยผมก็หาข้อมูลต่อนะครับผมก็เลยใช้ชุดคำสั่งตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่าการอ่านค่าแบบอนาล็อกนะครับการอ่านค่าแรงดันแบบอนาล็อกนะครับมันเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับในโลกของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับในโลกของ MCU เนี่ยนะครับแรงดันพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ในช่วง 3.3 โวลต์นะครับจนถึง 5 โวลต์ในบางรุ่นนะครับอย่างตัวบอร์ดเจ้า Arduino Uno หรือ Arduino Mega เนี่ยค่าเอาต์พุตของพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับหรือแหล่งไฟเลี้ยงอิสระที่อยู่ภายในบอร์ดเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ 5 โวลต์นะครับแต่ว่าบอร์ดตัวนี้ครับ ESP8266 เนี่ยนะครับแรงดันพอร์ตแต่ละบอร์ดที่เอาต์พุตออกมาเนี่ยเขาจะอยู่ในช่วง 3.3 โวลต์เท่านั้นเอง 3.3 โวลต์นะครับแต่ว่า 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับมันก็คือนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับนำไปต่อยอดทำอะไรได้ต่างๆมากมาย
นำไปขับออปโต้ก็ได้ออปโต้ก็ได้พลังงานได้พลังงานข้ามฝั่งไปทริกทรานซิสเตอร์หรือมอสเฟสนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับใช้ภาคขยายช่วยนะถึงแม้นะครับตัวระบบต่ำตัดตอนที่ 1 กับตอนที่ 2ของเราเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแต่อย่างน้อยนะครับเราก็ได้เรียนรู้ว่าทำไปแบบนี้นะครับมันจะเกิดผลแบบนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับสิ่งที่ผิดพลาดเลยเนี่ยนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะไปเจอหนทางที่ถูกต้องได้นะครับก็เหมือนกับไอน์สไตน์ที่บอกว่าผมไม่ได้ล้มเหลว 10,000 ครั้งผมแค่ทำผิดวิธี 10,000 ครั้งเท่านั้นเองนะก็ประมาณนี้มันก็เหมือนกับที่เราทำระบบต่ำตัดนั่นแหละถ้าเราเลือกใช้ชุดคำสั่งดิจิตอลรีดเนี่ยมันจะอ่านค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จได้อย่างเดียวมันไม่แปรผันเพราะในระหว่างค่าที่กว่าที่มันจะเป็นเท็จเนี่ยมันจะต้องผ่านแรงดันที่เกือบจะโลมานะครับจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้นะครับได้รับไฟไม่เต็มที่นะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับคือให้มันตัดชับเลยนะครับแล้วไม่ต้องโผล่ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เปิดชับเลยโดยไม่ต้องตัดอีกนะประมาณนั้นคำสั่งต่อไปนะครับที่เราจะใช้เป็นคำสั่งอย่างไรนะครับแรงดันทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีขึ้นนะครับมีขึ้นแบบนี้นะครับแรงดันกว่าที่มันจะขึ้นเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับเป็นเวลานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับเป็นไทม์นะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้นะเราเรียกว่าโวลเตจนะผมเขียนว่า V กว่าที่มันจะขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะต้องผ่านกว่าที่มันจะไปถึง5โวลต์ได้มันจะต้องผ่าน1โวลต์อะไรแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยเราเรียกว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับผู้ผลิตชิ้นส่วน IC เนี่ยนะครับก็ได้เขียนภาษาเครื่องมาให้เราใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับที่บรรจุอยู่ในชุดคำสั่ง MCU พวกนี้นะครับผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยเขาได้บรรจุภาษาเครื่องหรือภาษาไบนารีเนี่ยลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณสูตรให้เราเรียบร้อยแล้วผ่านตัวไลบรารีของภาษา C นะครับซึ่งเวลาเราเขียนบอร์ดหรือเจเนเรตออกมาเนี่ยมันก็จะถูกนำไปใช้งานนะครับผ่านชุดคำสั่งที่เราเรียกใช้นะครับหมายความว่าแรงดันตั้งแต่0นะครับ1โวลต์2โวลต์3โวลต์เนี่ยขึ้นไปเนี่ยจนถึง5โวลต์จนถึง 33.3 โวลต์เนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณข้อมูลอยู่หมายความว่าสมมุติว่าตรงนี้เป็น2โวลต์นะครับที่ผมถ้าแรงดันไฟฟ้าพบประมาณ 2.1 โวลต์นะสมมุตินะ 2.15 ตีไปนะ 2.15 โวลต์เนี่ยนะครับมันก็จะมีการเจเนเรตออกมานะครับอยู่ในช่วงอะไรล่ะเนี่ยตั้งแต่0ถึง 1023 ใช่ไหมสูงสุดคือนะครับสูงสุดค่าของเดี๋ยวอธิบายลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับสัญญาณอนาล็อกเนี่ยนะครับตั้งแต่0ถึง5โวลต์เนี่ยนะครับจะตีเป็นค่าตัวเลขจำนวนเต็มนะครับอยู่ระหว่าง0ถึง 1023 แต่บางรุ่นเนี่ยนะครับบางรุ่นนะครับอาจจะโชว์ได้ถึง 1024 นะครับก็แล้วแต่เขานะครับเราก็ใช้ตัวเลขตั้งแต่0ถึง 1024 หรือ0ถึง 1023 เนี่ยนะครับไปคำนวณสูตรต่อนะคำนวณสูตรต่อสูตรก็อาจจะไปบวกไปลบไปคูณไปหารตามสูตรที่เราตั้งนะครับไปบวกไปลบไปคูณไปหารตามสูตรที่เราต้องการนะก็ประมาณนั้นนะครับโดยค่าที่ถูกแปลงมาจากสัญญาณอนาล็อกทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่ว่ามันไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยนะครับจะถูกแปลงลงมานะครับที่เป็นค่าจำนวนเต็มนะครับเป็นจำนวนเต็มหรือ integer นะครับคำว่า int ที่เรากำหนดหน้าตัวแปรนั่นแหละนะครับเป็นชุดคำสั่ง integer นะครับแล้วก็นำไปคำนวณสูตรต่อนะครับไปคำนวณสูตรหาโวลเตจจริงๆไปคำนวณสูตรหาแรงดันอ้างอิงนะครับแล้วก็ไปทำอะไรต่อนะครับคำว่าไปทำอะไรต่อนี่แหละครับเป็นเงื่อนไขโดยแต่ละช่วงข้อมูลที่เพิ่มขึ้นครั้งละ1หมายความว่าข้อมูลที่เพิ่มขึ้นอย่าง0มา1เนี่ยนะครับ0มา1 0มา2 1มา2 1มา3เนี่ยนะครับแต่ละ0มา1เนี่ยนะครับจะมีค่าแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 0.0049 โวลต์หรือประมาณ 4.9 มิลลิโวลต์นะครับเราก็ใช้ค่าตัวนี้แหละนะครับไปคำนวณอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเขียนสูตรโปรแกรมกันแล้วก็เนื่องจากว่า EP นี้นะครับเป็น Arduino Bing EP 8เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการส่งค่าของเราในวันนี้นะครับมันก็จะไม่ธรรมดานะครับเราจะส่งค่าขึ้นไปสมาร์ทโฟนรูปแบบชุดคำสั่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโดยลำดับการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ4สเต็ปนะครับ
ก็คือการกำหนดตัวแปรนะเพื่ออ่านค่าพอร์ตนะครับก็คือdefine นี่แหละนะครับ define ชื่อตัวแปรตามด้วยชื่อพอร์ตเนี่ยอย่างบอร์ดตัวนี้นะครับตัวอย่างบอร์ด ESP8266 ตัวเนี้ยพอร์ตเขาก็จะระบุไว้อยู่เนี่ยนะครับเห็นไหมผมให้ดูนะเนี่ยครับพอร์ต A0 นะครับรับค่า analog นะครับพอร์ต D0 ถ้าขึ้นต้นด้วย D เนี่ยนะครับ D0 D1 D2 D3 D4 D5 D6 D7 D8 เนี่ยทั้งหมด9พอร์ตเนี่ยนะครับทั้งหมด9พอร์ตเนี่ยเราสามารถที่จะใช้รับค่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้จำนวน9เงื่อนไขนะครับส่วนบอร์ด ESP8266 เนี่ยจะรับค่า analog ได้เพียง1พอร์ตเท่านั้นนะครับใช้ผ่านพอร์ต A0 นะ A0 อย่างบอร์ด Arduino Mega เนี่ยนะครับก็จะมี A0 ถึง A อะไรเนี่ยไม่ทราบหลายพอร์ตเลยจุใจเลยนะครับจุใจใช่เลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากว่าเราอยู่กับการศึกษาเรื่องของการส่งระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้ ESP826 เนี่ยในการพัฒนาแต่ถึงแม้นะครับเราใช้บอร์ดตัวนี้ในการพัฒนาแต่เวลาจริงๆถ้าเรานำไปใช้นะครับเราปรับมาเป็นแบบออฟไลน์ใช้บอร์ด Arduino Uno หรือ Arduino Nano เนี่ยรูปแบบการเขียนชุดคำสั่งเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนให้เปลี่ยนเฉพาะค่าตรงนี้ครับเปลี่ยนเฉพาะค่าพอร์ตนะครับบางครั้งเนี่ย Arduino Uno เนี่ยอาจจะไม่มีคำว่าArduino Uno อาจจะเป็นชื่อพอร์ต1พอร์ต2พอร์ต3พอร์ต4อะไรแบบเนี้ยตัวอย่างเมนบอร์ดของ ESP ตัวเนี้ยนะครับเขาใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า D0 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกำหนดค่าเป็น D0 ที่พอร์ตนี้นะครับตัวอย่าง Arduino Uno หรือ Arduino Mega เนี่ยเขาจะใช้คำว่า0 1 2 3 4เราก็ไม่ต้องใส่คำว่าให้เราใส่คำว่า1 2 3 4ไปเลยนะครับเป็นชื่อพอร์ตนะนี่แหละคือเคล็ดลับนะครับบางครั้งถ้าเราเปลี่ยนบอร์ดเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนแค่ชื่อพอร์ตก็พอแต่รูปแบบไม่เปลี่ยนครับรูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะทุกอย่างจะรันอยู่ภายใต้ภาษา C+ นะขั้นแรกเนี่ยให้กำหนดตัวแปรเพื่ออ่านค่าพอร์ตก่อนจากนั้นตั้งค่าตัวแปรนะครับอันนี้คือชื่อตัวแปรที่ผมสมมุติขึ้นมานะเป็นค่า Input ก็คือผ่านพินโหมดนั่นแหละพินโหมดชื่อตัวแปรนะครับเป็นการ Input นะครับจากนั้นก็ให้อ่านค่า Analog มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ผมกำหนดวันนี้นะครับก็คือ Voltage Read นะครับชื่อนะครับแล้วก็สั่งให้มาเก็บอยู่ในตัวแปรนี้ก็คืออันนี้เก็บเป็นตัวเลขนะครับเป็น integer แล้วก็ใช้คำสั่ง analog read นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อพอร์ตที่เราตั้งตรงนี้นะชื่อพอร์ตที่เราตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็นำค่าที่ได้นะครับไปแสดงผลที่ต้องการเช่น LCD หรือแสดงผลผ่าน Blink Cloud เป็นต้นนะครับ LCD ก็เป็นพวก segment นะครับหรือ Blink Cloud นะครับวันนี้ผมจะส่งค่าไป Blink Cloud นะ Blink Cloud นะครับแล้วก็ผมกำหนดค่าตัวแปรเป็นการกำหนดเป็นจุดทศนิยมหรือ float นะครับ float ชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมานะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับค่าที่เราได้จากการเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะครับ vread คูณ 0.049 นะครับจะได้เท่ากับโวลต์ออกมานะครับ volt นะครับจะได้เท่ากับโวลต์ออกมานะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับนำไปแสดงผลผ่าน LCD นะครับแต่ว่าชุดคำสั่งตัวนี้จะต้องมีฟังก์ชันเข้ามาเพิ่มนะไปพิมพ์แบบนี้ตามผมจะไม่ออกนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้คำสั่งนี้ในการส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับเป็นค่าตัวเลขหรือใช้คำสั่ง blink.visualWrite นะครับชื่อพอร์ตนะครับตามด้วยค่าที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้นี่เห็นไหมครับเป็นสเต็ปเลยเห็นไหมลูกศรชี้ขึ้นค่านี้ได้มาจากค่านี้ได้มาจากค่านี้เห็นไหมครับการเขียนโปรแกรมนะครับแบบลำดับขั้นนะครับมันจะมีการส่งต่อค่าการคำนวณเป็นทอดๆไปนะครับจนถึงกระบวนการสุดท้ายเราเรียกว่าการเอาต์พุตก็คือจบการทำงานพัฒนาต่อยอดนำไปคำนวณนำไปบูสต์โวลเตจนำไปบัคโวลเตจ EP นี้นะครับเราจะรับค่าแรงดันนะครับจากตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับตัวต้านทานปรับค่าได้ใครไม่ทันนะใครไม่ทันกันแน่ ผมว่า FC ผมน่าจะได้ดูคลิปนี้กันแล้วล่ะนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ละเอียดมากนะเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ EP Fix IT EP 35เนี่ยนะครับเริ่มด้วยตัวต้านทานปรับค่าได้เลยนะคลิปนั้นนะครับนำไปต่อยอดได้อีกมากมายนะครับในการปรับแรงดันใช้แบบนั้นเลยนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเวลาหันหน้าตัดเข้าตัวนะหน้าตัดแบบนี้นะครับขา1นะครับตรงนี้นะ1 2 3เนี่ยขา1จะเป็นกราวนะครับเอาไปแตะกราวขา2เป็น V out ขา3เป็นไฟเข้านะครับ
ไฟเข้าทางนี้ออกทางนี้ปรับแรงดันผ่านกราวนะครับนี่แหละที่ผมจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับแบบละเอียดเลยนะประมาณ1ชั่วโมงนะครับมีทั้ง3 EP นะครับมีทั้งนำตัวนี้ไปขับกระแสให้โหลดมีทั้งตัวนี้นะครับลดแรงดันแล้วก็มีการคำนวณโวลเตจดีไวเดอร์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปจัดวงจรก่อนนะครับจัดวงจรนะครับเพื่ออ่านค่าแรงดันไฟฟ้านะครับจากนั้นเราจะค่อยไปโคดดิ้งโปรแกรมนะครับโคดดิ้งโปรแกรมเราก็ใช้จากโค้ดจากตัวทรานซิสเตอร์ EP 6 EP นี้เราอ่านค่าแรงดันไฟฟ้าก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเพื่อเอาค่าแรงดันเนี่ยนะครับไปกำหนดเงื่อนไขในการทริกมอสเฟตหรือทรานซิสเตอร์อีกทีนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้V in ขา3นะครับเอาขา3มานะครับต่อจากแหล่งไฟเลี้ยง3โวลต์ไฟเลี้ยงอิสระในบอร์ดนั่นแหละนะครับมันจะเขียนว่า3V มันเขียนว่า 3V นะ 3V เนี่ยคือ3โวลต์แหล่งไฟเลี้ยงอิสระนะครับแล้วก็จะมีนี่ตรงนี้ก็3โวลต์นะครับ 3V นะครับมีอีกไหมนี่ 3V เนี่ยก็คือไฟแหล่งเดียวกันเลยนะครับส่วน V in ตรงนี้นะครับคือแหล่งไฟเลี้ยงที่เราเอามาจากข้างนอก1เป็นกราวนะครับ1เป็นกราวผมให้ตรงนี้แหละกราวตรงนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับ V out ผมให้เป็นสายเหลืองนะ V out ที่ได้จากการปรับแรงดันของตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยนะครับสีแดงไฟ3โวลต์นะต่อที่พอร์ต3โวลต์นะครับสีขาวเป็นกราวนะครับสีขาวไปที่ potentiometer ขา1ส่วนขา3ก็คือไฟ3โวลต์นะครับปรับแรงดันออกมาผ่านขา2เนี่ยเอามาเข้า A0 นะครับ A0 คือ analog input นะครับจัดวงจรแล้วครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับง่ายๆแค่นี้เองจากนั้นเราไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับโค้ดในการเขียนโปรแกรมนะครับเราก็ยังใช้โค้ดเดิมนะครับต่อจาก Transistor EP 6เลยนะครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับโค้ดตรงนี้เราจะได้มาจากการสมัครบัญชีของ Blink นะครับเป็นโค้ดโปรเจกต์ของเราเองนะครับส่วนค่าตรงนี้เป็นการประกาศตัวแปรออกมานะครับตามที่เราใช้งานนะครับแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่เอานะเดี๋ยวเราประกาศใหม่เลยนะครับ EP นี้นะครับผมตั้งชื่อไฟล์ใหม่แล้วนะเป็น EP8 Analog Read นะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะไฟล์ของแต่ละคนก็ของใครของมันไปเลยนะครับ Blink Light นะครับ Blink Light V1 นี่แหละครับพอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับเพื่อนๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาถามมาว่าพี่ครับผมอยากจะเพิ่มปุ่มยังไงนี่เลยครับเพิ่มปุ่มอันนี้ก็คือควบคุมปุ่ม1นะครับ Blink Light V0 เนี่ยก็คือปุ่ม V0 ที่อยู่บนคลาวด์หรือสมาร์ทโฟนชื่อว่า V0 นะครับส่วนตัวนี้ก็จะคุม Blink Light V1 นะครับ Blink Light V1 ก็คือรับค่าผ่านพอร์ตV1 นะครับตัวนี้ก็รับค่าผ่านปุ่ม V0 ตัวนี้รับค่าผ่านปุ่ม V1 นะครับปุ่ม V1 ทำอะไรก็เขียนได้เลยในฟังก์ชันของ V1 นะครับแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการส่งค่าไปนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะส่งค่าไปตัวแสดงผลของสมาร์ทโฟนนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องลบนะครับเราเลื่อนมานะครับตรงนี้เราออกหมดเลยนะครับตรงนี้นะเราจะเขียนใหม่หมดนะครับแต่อย่าลบ Blink Run นะอย่าลบ Blink Run นะครับ Blink Run เป็นตัวบังคับนะครับห้ามลบนะD0 ถึง D อะไรเนี่ยเอาออกไปก่อนนะเราไม่เอานะลบเห็นไหมพอลบแล้วเนี่ยโค้ดมีแค่นี้เองครับเนี่ยโค้ดบังคับเขาครับเนี่ยโค้ดบังคับมีแค่นี้เองนะการที่เราได้โค้ดมาตั้งแต่วันแรกเลยที่เราทำนะตั้งแต่ EP 2 EP 1เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหยาวเลยครับพอพูดเรื่อง Blink Arduino เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สับได้เลยเผื่อจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าผมด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเรียนรู้ได้พัฒนาได้นะเขียนโปรแกรมเลยนะครับ define นะครับชื่อตัวแปรที่เราต้องการนะครับdefine ชื่อตัวแปรตามที่เราต้องการ vref นะครับใช้พอร์ต A0 นะครับไม่ต้องมีเซมิโคลอนนะครับจากนั้นนะครับมาที่ setup นะครับฟังก์ชัน setup นะ void setup เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าฟังก์ชันนะรูปแบบของฟังก์ชันก็จะมีคำว่า void setup นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดตัวนี้ใช้เป็นพารามิเตอร์รับค่าได้เดี๋ยวเรื่องการเขียนฟังก์ชันนะครับก็
ศึกษาเพิ่มได้ก็เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเล่าไปนะvoice setup นะครับจากนั้นนะครับกำหนด pin mode นะครับpin mode นะครับชื่อตัวแปรที่เราสร้างเมื่อกี้ v-left นะครับเป็น input นะครับ input นะครับ semicolon นะครับsemicolon อยู่นอกวงเล็บนะจากนั้นมีอะไรอีกครับกำหนดตัวแปรให้เก็บไว้ที่ voltage read นะครับก็ไปที่อยู่ในลูปเลยนะชนิดของตัวแปรก็ประกาศตรงนี้เลยนะครับชนิดของตัวแปรเป็นแบบจำนวนเต็ม int ตามด้วยชื่อตัวแปร volt read นะครับเท่ากับนะครับชุดคำสั่งที่จะอ่านค่า analog นะครับเราเรียกว่า analog read ตัวใหญ่นะวงเล็บเปิดนะครับวงเล็บเปิดแล้วตามด้วยอะไรครับตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราสร้างไปก่อนหน้านี้หรือ v-left ชื่อตัวแปรชื่อ v-left นะครับจากนั้นเครื่องหมายเซมิโคลอนนะครับได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับก็จะได้การคำนวณออกมาแล้วคราวนี้นะครับคราวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคราวนี้พอเราได้คำนวณมาแล้วเนี่ยเราจะต้องค่าที่ได้ตรงนี้นะครับหรือ voltage read เนี่ยนะครับมาคูณด้วย 0.0049 ซะก่อนนะครับเขาจึงจะเป็นค่าแรงดันไฟฟ้าออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปเขียนสูตรต่อนะครับกำหนดค่าตัวแปรตรงนี้เลยครับ LOAT นะ float คือตัวแปรชนิดจุดทศนิยมนะแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราต้องการนะครับโวลต์เอานะครับเท่ากับนะครับเท่ากับอะไรก็เท่ากับชื่อตัวแปรที่มันเก็บข้อมูลอยู่ก่อนหน้านี้นะครับโวลต์คูณด้วยอะไรครับ 0.0049 เราจะส่งค่าขึ้นไปที่ Blink เลยนะครับก่อนที่เราจะส่งค่าไปนะครับเราจะต้องไปหาอุปกรณ์แสดงผลก่อนของที่ Blink นะครับก็คือ Blink Count นะครับไปกันเลยครับไปกำหนดค่าตัวแปรที่ Blink Count เลยนะหลังจากที่เราเปิดขึ้นมาที่ Blink Count แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไปที่ Template คลิกตรงนี้นะครับจากนั้นคลิกที่ Template ที่เราต้องการแก้ไขผมก็ใช้ Control Motor เลยนะครับจากนั้นผมจะปรับใหม่หมดนะครับผมก็ลองดูซิผมก็ไปที่ Edit นะครับ Edit นะคลิก Edit ก่อนจากนั้นก็ไปที่เว็บแดชบอร์ดนะครับผมลบตัวเก่าออกทั้งหมดนะครับลบตัวเก่าทั้งหมดเลยนะจากนั้นผมก็ไปที่ Data Stream นะครับผมก็จะลบตัวเก่าออกทั้งหมดเลยนะครับลบนะครับการลบต้องพิมพ์คำว่า delete นะการลบนะครับการยืนยันการลบลบออกไปเลยนะครับเราไม่เอาแล้วนะครับunderstand นะครับฉันเข้าใจยอมรับจากนั้นนะครับเราจะกำหนดตัวแปรในการรับค่าชื่อว่าพอร์ต v1 นะหรือพอร์ต v0 ก็ได้เอา v0 ก็ได้new data stream แล้วก็เป็นค่า visual pin นะครับจากนั้นนะครับมันใช้พอร์ต v0 นะครับเป็นตัวเลขนะครับเนมตรงนี้ให้ใช้ชื่อว่าอะไรโวลต์รีดนะครับโวลต์เตจละกันนะครับโวลต์เตจละกันนะครับจากนั้นนะครับมีอะไรบ้างให้เล่นนะครับไม่มีนะครับจากนั้นนะครับนี่เลยครับตรงนี้สำคัญนะครับมันจะไม่เหมือนกับค่าดิจิตอลแล้วนะเพราะว่าดิจิตอลเป็น0 กับ 1เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะให้เก็บตั้งแต่0ถึงนะครับ10อันนี้แรงดันสูงสุดมัน5 โวลต์ใช่ไหมครับแรงดันสูงสุดมัน 3.3 โวลต์เราก็ให้ไปสัก5ก็ได้ครับ0 ถึง 5นะ0 ถึง 5เนี่ยนะครับจากนั้นตัวนี้นะครับเราจะให้เป็นดับเบิลนะครับดับเบิลเนี่ยนะครับมันจะเป็นค่าจุดทศนิยมนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาเป็นอินทิเจอร์เนี่ยอันนี้สำหรับบลิงก์นะสำหรับบลิงก์นะครับตรงนี้นะครับตัวแปรที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ
ตัวแปร vout เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยเป็นจุดทศนิยมนะเวลาเราจะส่งค่าจุดทศนิยมเนี่ยนะครับเราจะส่งค่าตัวนี้ขึ้นไปที่blinkเนี่ยนะครับที่blinkเนี่ยก็จะต้องรับค่าจุดทศนิยมได้ด้วยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะแสดงผลไม่เต็มนะครับตัวนี้นะ float ภาษา C คือจุดทศนิยมจากนั้นนะครับ vout เนี่ยเก็บตัวแปรไว้ส่งค่า vout ขึ้นไปนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่blinkเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนค่า data type นะครับเป็น double นะครับdouble จาก0ถึง5โวลต์นะครับรูปแบบก็คือตืดแบบนี้นะค่าพื้นฐานก็คือ 0.00 นะครับ0.00ค่าเริ่มต้นก็คือ 0.00 นะจากนั้นกด create นะครับ v0 นะครับ v0 นะเราได้มาแล้วนะครับ v0 นะครับจากนั้นเราก็ไปออกแบบในเรื่องของตัวแสดงผลนะครับเราจะแสดงผลผ่านอะไรนะครับก็ไปที่เว็บแดชบอร์ดนะครับจากนั้นเราก็มาเลื่อนหาดูนะครับสวิตช์ไม่ได้นะครับสวิตช์ไม่ได้นะครับสวิตช์ไม่ได้นะครับเป็นเลเบลได้ไหมเลเบลนะครับเลเบลก็ได้นะครับเลเบลมันก็จะแสดงตัวเลขออกมาได้นะครับเป็นเรเดียนเกตนะครับเรเดียนเกตเนี่ยนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ตัวนี้ต้องอัปเกรดนะเสียตังค์นะครับก็จะเป็นตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวไหนใช้ได้นะครับตัวที่ใช้ได้คือตรงนี้ครับโอ้รู้สึกว่าน้อยมากเลยนะเนี่ยหลังๆมาต้องซื้อหมดแล้วนะครับเนี่ยต้องใช้ตัวนี้ครับเป็นเกรดนะเกรดตัวนี้ก็ลากเข้าไปเลยครับเป็นเกรดนะครับเราก็ไปตั้งค่านิดนึงนะครับเกรดชื่อว่าอะไรครับเกรดให้ชื่อว่า voltage เป็นชื่อนะครับค่าแรงดันอ้างอิงนะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับตัวนี้นะไตเติ้ลแล้วก็ data type data stream v0 ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับคลิกครับจากนั้นนะครับจะให้เกรดเป็นสีอะไรนะครับเกรดเป็นสีอะไรนะครับก็เลือกไปนะครับเอาเป็นสีเขียวนะครับจากจางนะครับแบบนี้นะผมจะเอาเป็นการไล่ระดับนะครับไล่ระดับแล้วก็ edit นิดนึงนะครับเป็นการไล่ระดับผมจะเอาตั้งแต่นี้นะครับนี่จะเริ่มจางแล้วมาเข้มนะครับจางแล้วมาเข้มแบบนี้นะครับแรงดันพอร์ตตัวนี้คือสูงสุดมัน3โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้3โวลต์เนี่ยเป็นตัวแสดงผลเป็นหลักแต่ว่าเรายืดไปถึง5โวลต์นะครับจากนั้นกดเซฟครับจากนั้นนะครับกดเซฟครับเรียบร้อยแล้วเซฟนะครับแล้วก็ไปที่โปรเจกต์นะครับจากนั้นคลิกมอเตอร์นะครับจะเห็นแรงดันอ้างอิงอยู่เป็น0อยู่นะเป็น0อยู่จากนั้นเราก็ไปเขียนสูตรต่อของเรานะครับที่ blink นะเราสร้างตัวนี้ขึ้นมารับค่าแล้วนะจากนั้นเราจะใช้ v0 ใช่ไหมนะครับแล้วก็เอาตรงนี้มานะครับที่ผมมาร์กไว้นี่นะครับเราเรียกว่าชุดคำสั่ง visual write เนี่ยนะครับ blink visual write เนี่ยคือการส่งค่าจากบอร์ดตัวนี้ขึ้นไปบนคลาวด์ใช้ชุดคำสั่งที่ชื่อว่า blink visual write นะครับเป็นคำสั่งบังคับจะต้องตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะ blink ตัวใหญ่นะครับ visual ตัวเล็กแล้วก็ write w ตัวใหญ่นะแบบนี้ชื่อพอร์ตครับในที่นี้เราสร้างเป็นพอร์ต v0 ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยน v0 แล้วตามชื่อด้วยตัวแปรค่าที่เก็บเอาไว้ที่เราจะส่งไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปทำกันนะครับเปลี่ยนตรงนี้ครับนะเป็น v0 นะครับv0 ค่าอะไรครับค่าก็คือโวลต์เอาเนี่ยนะครับโวลต์เอาตรงนี้นะโวลต์เอานะเราเก็บค่าตัวนี้ไว้อยู่เป็นโวลต์เอานะครับก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วครับเรียบร้อยถ้าโค้ดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเขาก็จะทำงานได้ทบทวนนิดนึงนะครับ define vref นะครับพินโหมด vref input เป็น input นะแล้วก็ int
integer ชื่อตัวแปร analog read vref โอเคแล้วก็คำนวณสูตรได้ตัวแปรมาเก็บสูตรเอาไว้คูณนะครับ Bing Visualize v0 ส่งค่าไปด้วยค่า volt out นะครับโอเคตรวจสอบโค้ดครับแต่ก่อนตรวจสอบโค้ดตรวจสอบไม่ได้นะครับจะต้องทำการเสียบสาย USB นะครับเข้ากับที่ microcontroller ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นที่คอมนะครับก็จะต้องเลือกบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับบอร์ด ESP 8266จากนั้นนะครับชื่อพอร์ตคอม6นะครับเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นตรวจสอบโค้ดดูครับตอนแรกของการเขียนโปรแกรมที่โปรเจกต์นั้นๆนะครับเวลาคอมไพล์จะช้านิดนึงนะครับเพราะมีการเรียกเมมโมรีอะไรขึ้นมานะครับแต่หลังจากที่เราได้แก้โค้ดแล้วเขียนไปเนี่ยเวลาเราคอมไพล์เขาจะเร็วขึ้นนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับเขาจะโชว์ไฟเลี้ยงจาก USB นะไฟเลี้ยง USB เนี่ยมันจะถูกวกกลับลงไปเข้า regulate ที่ผมตั้งไว้นะถ้าผมถอดตัวนี้ออกเนี่ยตัวนี้ก็จะหยุดเลยนะครับนี่นะครับอันนี้คือไฟที่ลงบอร์ดอีกทีซึ่งผมออกแบบมาได้แปรผันมากนะครับก็ตรงตามความต้องการที่ผมต้องการเลยไม่ผิดครับคอมไพล์ได้เห็นไหมครับบางครั้งโค้ดสีแดงบางครั้งก็ไม่ใช่โค้ดเออร์เรอร์นะก็เป็นโน้ตเฉยๆให้เราอ่านนะครับอัปโหลดโค้ดไปแล้วนะครับจากนั้นเราจะไปดูที่บลิงก์กันนะครับว่าเขาส่งค่าขึ้นไปได้ไหมนะครับเราก็ไปดูด้วยกันเลยนะครับ3 2 1 0.001 นะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าโปรเจกต์ออนไลน์หรือยังนะครับโปรเจกต์ออนไลน์แล้วนะคอนโทรลมอเตอร์1นะครับคลิกครับโอเคนะครับจากนั้นนะครับตอนนี้มันขึ้นค่า 0.001 แล้วเนี่ยแสดงว่าค่าที่มันส่งขึ้นไปเนี่ยมีค่า 0.001 โวลต์แล้วหรือประมาณ10 มิลลิโวลต์นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองปรับกันดูเลยนะครับผมปรับนะอันนี้มันสุดพอดีเลยครับค่อยๆปรับครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากว่านะครับยังไม่จบนะอย่าเพิ่งคลิกหนีไปไหนนะครับเนื่องจากว่านะครับเราจะให้5โวลต์เนี่ยมันเป็น3โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเราจะวัดไฟ3โวลต์นะครับแต่ว่าฟังก์ชันที่เราเขียนนะครับเราบรรจุชุดคำสั่งไป5นะครับแบบนี้นะเห็นไหมจริงๆมันเป็นไฟ 3.3 โวลต์นะ 3.3 โวลต์นะครับเราเลื่อนไปถึง5โวลต์เนี่ยเราจะต้องมาดัดแปลงชุดคำสั่งนิดนึงเพราะว่านะครับบอร์ดตัวนี้นะครับค่าตั้งแต่0ถึง1023เนี่ยหรือ1024เนี่ยมันคือไฟ 3.3 โวลต์นึกภาพตามนะครับมันคือไฟ 3.3 โวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับมีค่า 100% นะครับเราจะให้ตัวนั้นมาคำนวณเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะครับอย่างตัวนี้นะครับ v in 3.3 เนาะ v out เท่าไหร่ครับ v out 1.5 นะครับแต่ว่า v out ที่แสดงผลที่หน้าจอของเรานะครับที่เกจเราเขาจะแสดงเป็นค่า5โวลต์นะครับเราจะต้องปรับสูตรเรานิดนึงนะครับปรับสูตรเราให้มันตรงกับชนิดของบอร์ดของเรานะครับ 3.322 นะเดี๋ยวจดไว้นะครับบอร์ดตัวนี้นะครับไฟเนี่ยเขาจะมีไฟ 3.3 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับมาคำนวณเป็นแต่ละช่วงนะครับเราก็จะเป็นแต่ละช่วงข้อมูลก็จะได้ 0.00322นะครับโวลต์นะครับแล้วก็เอาตัวนี้เลยไปคูณนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก 0049เนี่ยเป็น3322นะครับจากนั้นก็ลองอัปโหลดดูนะครับดูว่าจะตรงไหมนะครับ Analog Read เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ตัวโวลต์แอมป์ที่ผมดีเทคไว้เนี่ยนะครับผมวัดจากพอร์ตนี้นะพอร์ต V out เนี่ยนะครับก็คือไฟนั่นแหละนะสายนี้เป็นสายดีเทคสัญญาณนะครับเนี่ย 1.5 นะไปดูที่ Blink นะครับโชว์ 1.5 ไหมโชว์ 1.7 ครับก็ใกล้เคียงอยู่นะใกล้เคียงอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูมันได้ 1.7 หรือ 1.5 เพราะบางครั้งมิเตอร์ตัวนี้ก็อาจจะเพี้ยนได้เหมือนกันเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปลองนะครับวัดแบบไหนดีนะครับวัดตรงนี้นะครับได้ 1.55 นะครับ 1.55 เดี๋ยวเราต้องปรับสูตรอีกนะครับปรับสูตรลงอีกนะครับอาจจะอัปโหลดนะครับเราจะได้ดูไปด้วยอยากให้เป็น 3.33 ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้วนะใกล้เคียงแล้วนะปรับสูตรได้นะครับอันนี้สุดแล้วนะสุด 3.28 นะครับแต่อันนี้ 3.33 ลองเลื่อนลงนะครับ 3.1 ไหมยังนะครับยังนะ3ก็ใกล้เคียงนะครับได้อยู่นะครับ 2.7 ไหม 2.9 โอ้ใกล้เคียงนะถ้าเราอยากจะปรับละเอียดมากขึ้นนะครับเราจะต้องใช้ตัวแบบทดรอบนะครับตัวนี้ไม่ทดรอบนะครับเขาก็จะมีค่าความไม่ละเอียดอยู่นะครับไปใช้ตัวแบบทดรอบได้แบบหลายๆรอบนะครับเนี่ยครับ2โวลต์นะครับ 2.1 นะครับก็ค่อนข้างตรงนะครับตรงนะตรงกับที่เราต้องการนะครับอันนี้คือการแสดงผลเป็นเกรดขึ้นไปนะครับเราสามารถที่จะนำแรงดันพวกนี้นะครับเราเรียกว่าโวลต์เรฟเฟอเรนซ์เนี่ยไปเขียนโปรแกรมต่อได้นะครับในการที่จะเร่งแรงดันให้มอสเฟตนะครับในการสปีดการทำงานมอเตอร์ในการดับไฟชัตออฟเนี่ยตัวนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ใช้คำสั่งดิจิตอลรีดนะครับดิจิตอลรีดเนี่ยเขาจะอ่านค่าได้ไฮกับโลอย่างเดียวถ้าแรงดันมันจะอยู่ระหว่างไฮเริ่มโลเนี่ยนะครับมันก็จะกำหนดตัวแปรยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำสั่ง Analog Read นะครับจะใช้3.33 นะครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับได้แล้วนะ 3.33 แล้วนะสุดแล้วลองลดดูนะครับถ้าใกล้เคียงกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ยครับ 0.3 นะ 0.39 0.4 0.5 นะครับได้แล้วครับบนสมาร์ทโฟนนะครับคลิกเข้าไปที่ Control Monitor 1 นะครับตรงนี้เราก็ไป Edit นะครับอันเก่าเราก็ลบออกนะครับลบออกนะกดถังขยะไปเลย yes นะครับสมาร์ทโฟนง่ายครับไม่กี่ขั้นตอนนะครับหลักๆแล้วก็จะอยู่บนบิงคานั่นแหละเราจะต้องสร้าง Visual Port ขึ้นมาก่อนนะครับสร้างสูตรสร้างอะไรขึ้นมาสร้างปุ่มสร้างตัวแปรนั่นแหละนะครับบนสมาร์ทโฟนก็เอาเกรดมานะครับเกรดนะครับกำหนดค่าเข้าไปคลิกเข้าไปนะครับตั้งค่าใช้ Data Stream v0 นะครับจากนั้นนะครับก็กำหนดค่าให้เขานะครับกดปิดครับกดปิดแล้วก็ออกไปนะครับนี่ใหญ่เลยเห็นไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมวางตรงนี้เลยนะ 1.1 นะครับเห็นไหมเท่ากับบนเว็บเลยนะครับเรียลไทม์เลยนะแสดงผลแบบเรียลไทม์เลยนะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยนะ 1.1 นะครับ1.4 นะครับ 1.5 นะครับ 1.6 นะครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเนี่ยระบบพวกนี้เราเอาไปทำระบบต่ำตัดเต็มต่อได้นะครับเป็นตัวแปรที่เรากำหนดแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับเพื่อนๆคนไหนก็ทำตามได้เลยนะ3.2 โวลต์ 3.17 ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นค่าทางแรงดันไฟฟ้านะการอ่านก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ปรับสูตรหากันได้นะครับการแก้ไขโค้ดนะครับต้องแก้ไขโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับแนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องแรงนะครับสักประมาณเป็นแล็ปท็อปนะครับก็สะดวกดีแล็ปท็อปสักประมาณปี 2016 15 14 13 ยังได้นะครับ13 12 ก็ยังได้นะครับการเขียนโปรแกรมมันใช้หน่วยความจำไม่เยอะนะครับแล้วก็สักประมาณเครื่องละประมาณ 5,000 บาทนะครับขอให้เป็นทัก Windows 7 ขึ้นไปนะ Windows 7 Windows 8 Windows 10 นะครับขอให้เข้าเน็ตอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับอ่านค่าแรงดันนะครับคราวนี้ผมก็ได้ตัวเลขค่อนข้างเป๊ะๆแล้วนะครับที่จะไปทำระบบต่ำตัดต่อนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Transistor EP 6.2 นะครับเดี๋ยวผมจะทำระบบต่ำตัดต่อนะครับแต่ว่าผมจะพยายามให้จบใน EP 6.2 เลยนะครับแต่ยังไม่เต็มต่อนะเพราะว่าเราจะต้องมีการชาร์จด้วยตัดปุ๊บไม่ใช้ก็ให้
การชาร์จมีการไดรฟ์พลังงานเข้ามาชาร์จนะครับประมาณนั้นขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับทำด้วยใจรักนะครับมีอะไรก็จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะครับจริงๆแล้วนะครับโค้ดเนี่ยผมก็ไม่ห่วงเลยนะเพราะว่าเนี่ยพิมพ์เอานะครับแคปเจอร์ไปก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับก็ไม่ได้กี่บรรทัดนะครับไม่ได้กี่บรรทัดแต่ว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลดโค้ดไปนะครับโดยที่ไม่อยากพิมพ์นะเพราะบางคนผมก็เชื่อว่าก็พิมพ์ช้านะครับพิมพ์ช้าแล้วก็อาจจะพิมพ์ตกพิมพ์หล่นนะครับก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำระบบสมาชิกขึ้นมานะครับรายเดือนก็ผมจะตั้งไว้ประมาณ20 บาทนะครับให้ทุกคนสามารถจ่ายได้นะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วนะครับผมก็สเกลไว้ที่เดือนละ20 บาทแต่ว่านะครับเดือนไหนที่เราจะเรียนเราค่อยจ่ายก็ได้ครับ20 บาทส่วนเดือนไหนนะครับถ้าเราไม่เรียนนะครับเราก็ไม่ต้องจ่ายนะครับเหมือนกับว่าถ้าเรามีเวลาเดือนนี้เราเรียนเนี่ยเราก็ดูไปเลยครับหลายๆ EP ไปเลยดูหลายๆ EP นะแล้วก็ดาวน์โหลดโค้ดเอาไว้นะครับแต่ถามว่าเรียนฟรียังเรียนอยู่ไหมนะครับเรียนฟรีเหมือนเดิมนะครับก็จัดเต็มเลยแบบในวิดีโอเนี่ยไม่มีตัดต่อก็น้อยนะครับตัดต่อส่วนมากก็จะตัดแบบแล้วก็แบบเสียบสายผิดเสียบสายถูกอะไรเนี่ยจะตัดออกนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ลงไปในคลิปเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับแค่บอกว่าจะไม่ยาวเนี่ยก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะโค้ดแล้วก็ในเรื่องของไดอะแกรมนะครับโค้ดไดอะแกรมนะครับจะทำลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับสำหรับสมาชิกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไม่เคยใช้นะระบบสมาชิกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองตั้งไว้ดูก่อนนะครับเผื่อเขามีระบบช่องให้แชทนะครับช่องให้แชทช่องอะไรเนี่ยผมก็จะส่งโค้ดให้เพื่อนๆเนี่ยไปตาม Account ของเพื่อนๆเลยนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็คาดว่าน่าจะทำเดือนละ20 บาทก่อนนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะสำหรับโค้ดนะหมายถึงว่าจะให้โหลดโค้ดนะก็คือเดือนละ20 บาทแต่ว่าถามว่าถ้าใครไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับใครไม่ต้องจ่ายก็สามารถเรียนไปเอาคอนเซ็ปต์ไปแล้วก็แคปเจอร์หน้าจอนะครับแล้วก็ไปพิมพ์เองก็ได้แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพิมพ์เองนะอยากจะเอาโค้ดไปเลยนะครับก็ไปดาวน์โหลดโค้ดนะครับเดี๋ยวผมทำระบบสมาชิกให้ผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับพอได้ค่าน้ำร้อนน้ำชานะก็EPนี้ก็พูดมานานนะครับก็เพื่อนๆก็เห็นภาพมากขึ้นนะก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะ